시작해가지고 남쪽นี้ลูกค้าเยอะเวลาว่างเตรียมของเลยไม่งั้นน้ำไม่ทันมาฉากขยะโถด
เปลี่ยนชื่ออะไรนะวันอะไรปฏิพัฒน์ มันเป็นโซนแบบปฏิพัฒน์คือแต่แถวห้วยขวางไอ้แถว
Thank